ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราก็จะมาทำหลายอย่างในคลิปเดียวนะคะสัก5อย่างนะคะอย่างแรกรีวิวของใหม่อย่างที่2โปรโมทชาแนลอย่างที่3แล้วคำท้าอย่างที่4แจ้งและอย่างที่5รีวิวอะไรสักอย่างนี่แหละนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มทำอย่างแรกนะคะคือรีวิวของใหม่นะคะจะเป็นอันนี้นะคะไม่พูดอะไรมากนะคะเป็นอันนี้นะคะจะเป็นสมุดนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปทำอย่างที่2กันอย่างที่2โปรโมทชาแนลเพื่อนนะคะคือชาแนลที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะคะไป subscribe กันเยอะๆนะคะไปชาแนลเพื่อนเรานะคะเดี๋ยวเราไปรับคำท้ากันเลยค่ะคำท้าแท็กที่ชื่อว่า Dinner Squishy Tag นะคะรับคำท้ามาจากชาแนลที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะคะเครดิตก็ชาแนลนั้นแหละค่ะพลอยเลยที่ชาแนลนะคะไปเริ่มทำกันเลยคำถามข้อที่1นะคะคือเลือกตัวซ้อนจากคำว่า dinner มา1ตัวก็จะเลือกมาเป็นขาไก่อีลิกหรือว่าตัวอะไร e นะคะคำถามข้อที่2นะคะคือสกูชี่ที่อยากกินตอนเย็นนะอันนี้ไปดูมาจากชแนลสุพนันบำรุงศรีนะคะแต่ว่ารับคำถามมาจากชแนลพี่พลอยนะคะก็จะบอกทำไหมคำถามข้อที่2คืออยากกินตอนเย็นนะคะเราเลือกมา2อันนะคะก็จะมีไอศครีมกับสตรอเบอรี่ไอรูมค่ะทำไมต้องไอรูมด้วยคำถามข้อที่3และคำถามข้อสุดท้ายนะคะก็คือให้เลือกสกูชี่ที่เหมือนหน้าเราตอนกินนะคะก็มีเลือกมา4อันนะคะตอนกินอาหารเย็นนะคะอันระดับที่4นะคะก็คืออันแรกก็คือระดับไม่อร่อยนะคะก็จะเลือกมาเป็นอันนี้ระดับที่3อร่อยนิดๆนะคะจะเลือกมาเป็นอันนี้ค่ะสลุมมากหอมระดับที่2นะคะจะเป็นแบบอร่อยปานกลางเนาะก็จะเป็นอันนี้ระดับที่1นะคะก็จะเป็นอร่อยมากนะคะจะเป็นอันนี้เลยมันต้องแล้วแต่ความอร่อยด้วยเนาะอย่างที่4ที่จะมาทำในวันนี้นะคะนั่นก็คือแจ้งนะคะว่า ขออภัยค่ะถ้าครบ100ฟอลใน IG เราจะมาจัดกิจกรรมซึ่งเรามารีวิวของรางวัลก่อนเป็นอย่างที่5นะคะของรางวัลคืออย่างที่5แจ้งคืออย่างที่4คือแจ้ง IG แต่จะขึ้นไว้ให้บนหน้าจอ squishy_float_shop นะคะไปฟอลกันเยอะๆนะคะอีกแค่2ฟอลก็จะจัดกิจกรรมแล้วจะปิดเมื่อครบ250ฟอลเลอร์นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูรางวัลกันเลยค่ะรางวัลที่3ก็จะเป็นอันนี้นะคะเป็นแพ็คนะรางวัลที่2นะคะจะเป็นอันนี้นะคะมีกระดาษโน้ตให้ทุกรางวัลเลยนะคะไม่บีบเยอะนะคะรางวัลที่1ก็จะเป็นสกูชี่แคสจะเป็นคาบีค่ะแล้วก็มีด้านหลังเนี่ยนะคะเป็นเบเปอร์ค่ะมีแท็กให้นะแท็กอยู่ตรงนี้เห็นไหมโอเคค่ะก็มาแจ้งรางวัลแค่นี้นะคะอย่าลืมไปกดฟันกันเยอะๆนะคะบ๊ายบายชอบอันนี้มากเลย